วันนี้เป็นวันทอดกฐินที่นี่นะทอดกฐินทำได้เดือนหนึ่งหลังจากออกพรรษาส่วนมากแต่ละวัดก็ทำเสาร์อาทิตย์อนุโลมตามโลกเขาหยุดงานกันเสาร์อาทิตย์งั้นวันที่ทอดกฐินก็จะมี8 วันวันเสาร์4 วันอาทิตย์4 วันงานก็ซ้อนกันนี่เราก็จะมาดูการทอดกฐินจริงๆมันก็คือการทำทานอันหนึ่งเท่านั้นแหละเพียงแต่ทำทานที่มีเงื่อนไขพิเศษคือกำหนดระยะเวลาที่ทำในเวลาจำกัดเดือนหนึ่งพวกเราก็ตั้งใจทำทานก็ดีแล้วที่วัดหลวงพ่อเนี่ยกฐินนะถือว่าเป็นกฐินสามัคคีกันทุกคนที่มาในงานก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันแล้วก็มีเจ้าภาพหลักเป็นตัวตั้งตัวตีทุกคนก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันการทำบุญมันมีผลเป็นความสุขงั้นถ้าเวลาเราไปทำบุญที่ไหนก็ตามแล้วใจเราไม่มีความสุขมันไม่ได้บุญอย่างบางคนบางที่เขาแย่งกันทำนะเครียดอยากจะส่งน้ำพระก็ต้องลดเป็นคนแรกอย่างเงี้ยเป็นคนที่สองนะรู้สึกไม่ดีได้บุญน้อยบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นบุญที่ประกอบด้วยปัญญาบุญที่ประกอบด้วยปัญญายกระดับจากบุญขึ้นมาเป็นกุศลเป็นเครื่องชำระล้างกิเลสได้เป็นบุญมันก็ดีเหมือนกันแต่เป็นกุศลมันดีกว่ากุศลแปลว่าฉลาดคือมันประกอบด้วยปัญญาทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญาประกอบด้วยปัญญายังไงคือถ้าเราทำบุญเพื่อลดละกิเลสตัวเองมันเป็นบุญใหญ่ถ้าทำบุญโดยหวังผลตอบแทนก็เป็นบุญที่น้อยหน่อยงั้นหลักสำคัญของเราชาวพุทธก็คืองานหลักเราจริงๆไม่ใช่งานทำบุญหรอกแต่งานลดละกิเลสนี่คืองานหลักของเราอย่างเรามาทำทานเนี่ยก็เพื่อลดละความตระหนี่ของเราเราทอดกฐินเราบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงมาเลยอันนี้ก็เป็นความเผื่อแผ่ความดีให้คนอื่นเขาได้ทราบได้ร่วมนี่เป็นความใจกว้างของเราการทำทานถ้าทำโดยหวังผลตอบแทนแบบโลกขอให้รวยขอให้สวยขอให้เก่งขออย่างโน้นขออย่างนี้แล้วฟังให้ดีมันมีคำว่าขอเต็มไปหมดเลยไม่มีคำว่าให้ทานเป็นเรื่องของการให้นะแต่พอให้แล้วเราขอเยอะแยะไปหมดเลยงั้นทานของเรานั้นยังเจือด้วยความโลภแต่ถ้าเราทำเราวางใจให้ดีให้ฉลาดอย่างเรามาทำบุญทอดกฐินมาทำสังฆทานอะไรเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์พระทอดกฐินก็ทำให้พระได้อานิสงส์ของการรับกฐินอานิสงส์นะไม่ใช่ของวิเศษอะไรนะภาษาไทยมันทำให้พวกเราสับสนอานิสงส์ก็คือประโยชน์ที่จะได้รับอย่างพวกเรามาทอดกฐินเนี่ยพระได้รับประโยชน์บางอย่างอันแรกเลยเก็บผ้าเนี่ยเก็บผ้าไว้ได้นานกว่าปกติอีกอันหนึ่งก็คืออย่างเรื่อง
การฉันอาหารอะไรเงี้ยฉันรวมกลุ่มได้ปกติก็ต้องแยกกันฉันอยู่อย่างที่นั่งต่างองค์ต่างฉันนะออกนอกวัดได้โดยไม่ต้องบอกกับพระอื่นไม่ต้องบอกลาอานิสงส์ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะเหาะได้จะขึ้นสวรรค์อย่างโน้นอย่างนี้นะมันคือสิทธิประโยชน์ที่ให้รางวัลกับพระซึ่งจำพรรษามาอย่างเคร่งเครียดเวลาพรรษาเนี่ยพระจะถูกควบคุมเข้มงวดมากกว่าปกติพอมีอานิสงส์ขึ้นมาก็ให้รางวัลนิดหน่อยถ้าไปดูอานิสงส์จากกฐินอานิสงส์จากพรรษาสองอันนะเข้าพรรษาก็ได้อานิสงส์อย่างนึงถ้ารับกฐินด้วยมีอานิสงส์เพิ่มขึ้นไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยเรื่องธรรมดาเรื่องการดำรงชีวิตนี่เองส่วนญาติโยมทำบุญถึงไม่หวังว่าจะร่ำรวยมันก็รวยมันรวยได้ไงคนที่กล้าเสียสละกล้าให้มันรวยตั้งแต่ละตอนที่จะให้แล้วใจมันพอใจมันอิ่มใจมันเต็มทำไปแล้วก็มีความสุขบุญเป็นชื่อของความสุขเราทำแล้วเรามีความสุขเรียกว่าเราได้บุญเห็นไหมอานิสงส์ของโยมไปอีกแบบหนึ่งอานิสงส์ของพระมาอีกแบบหนึ่งนี่เราก็หวังบางทีทอดกฐินแล้วหวังว่าจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ7 ครั้งอะไรเงี้ยโอ้ทอดกันทีหนึ่งตั้งกี่แสนกี่ล้านคนเมื่อไหร่จะเข้าคิวเป็นจักรพรรดิได้หรืออยากเป็นเทวดาอยากเป็นเทวดาไม่ต้องรอทอดกฐินก็ได้รักษาศีล 5ไว้แล้วเวลาจะทำชั่วละอายแก่ใจมีความละอายแก่ใจมีความเกรงกลัวผลของบาปของกรรมเท่านี้เราก็เป็นเทวดาได้เราเห็นคนอื่นเขาทำบุญเราไม่มีเงินเลยเราอนุโมทนากับเขาอย่างเขาทำบุญทอดกฐินเราอนุโมทนาเขาเราก็ได้บุญแต่ถ้าใจเราเป็นอกุศลนะเห็นว่าเป็นเจ้าภาพแล้วอิจฉาเนี่ยใจเราเป็นอกุศลก็ไม่ได้บุญบุญหรือบาปมันอยู่ที่ใจเราเป็นตัวตัดสินไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นหรอกยิ่งเราทำบุญเพื่อลดละกิเลสมีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะมันจะพัฒนาขึ้นเป็นกุศลลดละกิเลสได้มันใหญ่กว่าบุญเยอะเลยบุญเนี่ยทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิที่มีความสุขแต่กุศลเนี่ยทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนี่พวกเรามาเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อนะหรือมาทำบุญวัดหลวงพ่อก็พยายามอัปเกรดหน่อยอย่าหวังแค่ว่าทำบุญสังเกตใจเราไปอย่างเรามาเข้าวัดเนี่ยเราคอยวัดใจของเราตั้งแต่แรกเลยมาเข้าวัดแล้วเห็นคนโน้นเห็นคนนี้ชอบรู้ว่าชอบเห็นคนนี้หมั่นไส้เกลียดขี้หน้ารู้ว่าเกลียดอะไรเงี้ยคนมาจอดรถขวางเราจอดไม่ได้เราอยากจะจอดตรงนี้แหละคนอื่นมาแย่งจอดไปก่อนเลยโกรธรู้ว่าโกรธทีนี้ค่อยฉลาดหน่อยถ้ามาถึงก็เจ้าประคุณขอโน่นขอนี่นั่นมันลูกศิษย์ชูชกไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทำไมพระเวสสันดรเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้ขอนะเป็นผู้ให้ท่านให้แล้วท่านเต็มชูชกคือเทวทัตเนี่ยสร้างบารมีเยอะเหมือนกันแต่ว่าใจขี้อิจฉาพระพุทธเจ้าก็พยายามแย่งโน้นแย่งนี้เพื่อบารมีก็ช้ากว่าพระพุทธเจ้าเรา
พระเจ้าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวเองทำเพื่อลดละกิเลสทำเพื่อสงเคราะห์สัตว์โลกไม่เฉพาะสงเคราะห์ญาติพี่น้อง สงเคราะห์ญาติพี่น้องนะก็ยังใจกว้างกว่าสงเคราะห์ตัวเองคนเดียวนี่อย่างพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านสงเคราะห์สัตว์ทั้งหมดเลยสัตว์โลกไม่เลือกเลยใจนะคิดจะให้เขามีได้รับประโยชน์ได้รับความสุขคิดอย่างนี้งั้นบารมีท่านถึงสูงท่านไม่ได้มุ่งเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าถ้าอยากเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อจะเหนือคนอื่นไม่ได้เป็นหรอกท่านมุ่งเป็นพระพุทธเจ้านะเพื่อจะทำประโยชน์ทำความสุขให้สัตว์ทั้งหลายให้เต็มที่ให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราทำบุญทำอะไรก็ตามนะให้มันมีฉลาดหน่อยให้มันเป็นกุศลขึ้นมาทำเพื่อลดละกิเลสลดละความเห็นแก่ตัวทำด้วยความเสียสละทำโดยเห็นประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งถ้าวางใจให้อย่างนี้มันจะได้บุญสูงทำแล้วก็หวังรวยหวังโน้นหวังนี่นะเอาเข้าตัวชาติหน้าขอให้เรารวยอะไรเงี้ยมันก็จนตั้งแต่ชาตินี้แล้วล่ะตั้งแต่โลภคนจนคนรวยวัดกันที่ใจนะบางคนมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านอะไรเงี้ยใจยังไม่หายหิวก็ยังจนอยู่เขายังรู้สึกว่าเขาไม่พอเรามีเงินเดือนพออยู่พอกินนะไม่อดไม่อยากอะไรเงี้ยพอใจแบ่งส่วนเกินไปช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสัตว์อื่นอะไรเงี้ยใจมันอิ่มใจมันเต็มกว่ากันในทางโลกอาจจะดูว่าเราจนนะแต่ในทางธรรมในทางจิตวิญญาณเราไม่จนความร่ำรวยในทางโลกมันอยู่กับเราชาติเดียวบางทีอยู่ไม่ถึงชาติด้วยเคยรวยอยู่นะธุรกิจเจ๊งโครมลงมาติดลบแล้วจนกว่าเราซะอีกเรามีกินไปวันหนึ่งนะแต่เราไม่มีหนี้คนหนึ่งเคยรวยมหาศาลสถานการณ์เปลี่ยนจนฉับพลันสมบัติในทางโลกเนี่ยไม่ยั่งยืนไม่แน่นอนประมาทเมื่อไหร่ก็หลุดมือเมื่อนั้นกรรมให้ผลเมื่อไหร่ก็หลุดมือเมื่อนั้นแต่สมบัติทางจิตวิญญาณเนี่ยติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติไปได้พูดอย่างนี้ถ้าเราภาวนาเราไม่สามารถรู้อดีตรู้อนาคตไม่เห็นผีสางเทวดาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเชื่อนั้นบางที่นะครูบาอาจารย์บางองค์ท่านสอนให้นั่งสมาธิเห็นผีเห็นสวรรค์เห็นนรกอะไรก็ดีเหมือนกันพอเห็นแล้วไม่อยากทำชั่วเห็นแล้วก็อยากทำดีบ้างนี่เราพยายามฝึกตัวเองนะสังเกตใจตัวเองให้ดีตัวนี้เข้าเรื่องกรรมฐานแล้วนะสังเกตใจตัวเองให้ดีเวลาเราจะทำบุญหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยอะไรอยู่เบื้องหลังการกระทำของเราก่อนที่จะมีการกระทำทางร่างกายเนี่ยหรือทางวาจาเนี่ยก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำอะไรทางร่างกายเราทำงานทางใจมาก่อนอย่างใจเราเป็นกุศลอยากทำบุญอยากทอดกฐินอะไรเนี่ยใจมันทำก่อนนะแล้ววาจาก็ทำมาบอกกับพระปีนี้จะมาขอทอดกฐินนะแล้วก็ลงมือทอดกฐินกายวาจาใจก็ครบมันเริ่มจากใจก่อนนี่วาจาจะดีหรือการกระทำจะดีมันอยู่ที่ใจจะดีต้องก่อนใจต้องดีก่อนนะงั้นเราพยายามสังเกตใจของเราเวลาเราคิดนะอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดของเราอย่างเราคิดทอดกฐินเนี้ยอะไรอยู่เบื้องหลังเราอยากใหญ่อยากได้หน้าได้ตาหรือเราอยากสงเคราะห์พระเราอยากสงเคราะห์เพื่อนของเราชวนกันมาทำบุญอะไรเงี้ยนี่อะไรอยู่เบื้องหลัง
วัดใจตัวเองให้ได้ก่อนเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนะวัดใจตัวเองก่อนว่าที่เราคิดอย่างนี้คิดเพราะอะไรอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดของเรากุศลหรืออกุศลที่อยู่เบื้องหลังความคิดเนี่ยสังเกตที่ใจของเรานี่เองมีสติรู้เท่าทันใจของตัวเองไปอย่างโทสะเกิดเนี่ยความโกรธเกิดขึ้นมันก็อยากด่าเขาอยากตีเขาถ้าเราเห็นตั้งแต่โทสะเกิดขึ้นในจิตนี่มันอยากด่าเขาแล้วอยากกระแนะกระแหนเขาแล้วเบื้องหลังของคำพูดที่ไม่ดีเบื้องหลังของการชกต่อยเขาเนี่ยคือโทสะจิตใจเราถูกโทสะครอบงำอย่างนี้พอเราเห็นอย่างนี้นะโทสะจะครอบงำใจเราไม่ได้เนี่ยคอยรู้ทันใจตัวเองไว้ก่อนถ้าเรารู้ทันใจตัวเองไว้ได้นะกิเลสครอบงำใจไม่ได้พอกิเลสครอบงำใจไม่ได้เนี่ยวาจาเราก็ไม่เป็นไปด้วยอำนาจกิเลสการกระทำทั้งหลายของเราก็ไม่เป็นไปด้วยอำนาจของกิเลสงั้นกายวาจาใจของเราก็จะสะอาดหมดจดมากขึ้นมากขึ้นรักษาใจได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละกายวาจามจะดีโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นการที่เรามีสตินะคอยรู้เท่าทันใจตัวเองใจเราโลภขึ้นมาคอยรู้ใจเราโกรธขึ้นมาคอยรู้ใจเราฟุ้งซ่านคอยรู้ใจเราหดหู่คอยรู้เราเห็นคนเดินมาเนี่ยใจเราหมั่นไส้มันสวยกว่าเราเราเป็นผู้หญิงเราก็ว่าเราสวยแล้วคนนี้สวยกว่าเรานะหมั่นไส้มันอะไรเงี้ยอยากกระแนะกระแหนมันอยากแสดงท่าทางให้เห็นว่าเธอน่ารังเกียจอะไรเงี้ยนี่รู้ทันใจซะก่อนว่ากิเลสครอบงำใจไม่ได้นะคำพูดของเรามันก็ดีการกระทำของเรามันก็ดีในส่วนใหญ่นะก็ใส่หน้ากากกันไม่เคยสังเกตที่ใจตัวเองแค่ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำกริยาวาจาอะไรให้ดูดีมันก็แค่ดูดีเท่านั้นนะแต่ในใจจริงมันไม่ดียังทำกรรมชั่วอยู่เรียกว่ามโนกรรมมโนกรรมเนี่ยมีผลยิ่งกว่ากายกรรมยิ่งกว่าวจีกรรมนะมโนกรรมเนี่ยเพราะมันเป็นตัวกำหนดกายกรรมวจีกรรมงั้นเราสังเกตใจของเราไปเรื่อยๆหัดรู้หัดดูใจของเราไปเรื่อยๆนะอย่าปล่อยให้กิเลสมันมาอาศัยอยู่ในจิตใจของเราเหมือนปล่อยให้งูพิษนะเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเราโดยเราไม่รู้มันก็กัดอันโน้นกัดอันนี้ไปเรื่อยอันตรายสุดท้ายมันก็กัดตัวเราเองคือเราก็ไปอบายนะไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกการสังเกตจิตสังเกตใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากหลวงปู่ดูลย์เคยสอนหลวงพ่อว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองกรรมฐานง่ายๆอ่านจิตตนเองไปจิตเรามีความสุขรู้ทันตอนนี้มีความสุขแล้วจิตเรามีความทุกข์รู้ทันเนี่ยตอนนี้ทุกข์แล้วจิตเราสงบรู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตโลภก็รู้จิตไม่โลภก็รู้จิตโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้จิตหลงก็รู้จิตรู้สึกตัวอยู่ก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตหดหู่ก็รู้เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะจิตอิจฉาจิตเบื่อหน่ายจิตขี้เกียจขี้คลานจิตอย่างโน้นจิตอย่างนี้คอยรู้ทันไปอาฆาตพยาบาทอะไรต่ออะไรนะก็คอยรู้ไปหรือเวลาเห็นคนอื่นเขาได้ดีอิจฉาอะไรเงี้ยก็รู้ว่าอิจฉาเห็นคนอื่นเขาดีเขาทำดีนะปลื้มไปกับเขาด้วยแล้วก็รู้ว่าจิตเป็นกุศลแล้วยินดีที่คนอื่นเขาสร้างความดีพวกเรามีทุกคนแหละเรื่องยินดีที่คนอื่นสร้างความดีนะจำตอนเมื่อปี59ได้ไหมที่พระเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนสวรรคตนะพวกเราเสียใจกันมากนะร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกกันทั้งแผ่นดินเลยทุกคนพยายามสร้างความดี
มีอะไรก็ไปช่วยกันนะบางคนไม่รู้จะทำอะไรก็เที่ยวเดินเก็บขยะอะไรเงี้ยเราเห็นคนนี้เขาเดินเก็บขยะเรารู้สึกปลื้มกับเขาไหมหรือบางคนเขาไปตั้งซุ้มแจกน้ำแจกอาหารแจกอะไรเนี่ยเราเห็นแล้วเราปลื้มใจนี่เราได้บุญแล้วนะบุญจากอนุโมทนาอนุโมทนาคือพลอยยินดีไปกับเขาด้วยอนุโมทนาไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะอย่างเราเห็นทำกฐินเงี้ยเราปลื้มใจนะเสียสละมาสร้างทอดกฐินเราปลื้มใจกับเขาบุญเนี้ยเกิดเพราะเราเองไม่ใช่เพราะเขาให้นะมนุษย์เนี่ยรับบุญที่คนอื่นให้ไม่ได้นะมนุษย์เทวดาพรหมอะไรเงี้ยสัตว์เดรัจฉานก็รับส่วนบุญไม่ได้นะสัตว์นรกก็รับส่วนบุญไม่ได้กำลังติดคุกอยู่คนเอาอาหารอย่างดีไปให้ผู้คุมเอาไปกินหมดนะไม่ถึงพวกที่ติดคุกอยู่นี่สัตว์ในนรกนะอสุรกายก็รับไม่ได้คนรับไม่ได้สัตว์เดรัจฉานรับไม่ได้นะมีเปรตบางอย่างนะมีเปรตบางชนิดเท่านั้นที่รับได้นี่เราทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนบุญนะให้สัตว์โน้นสัตว์นี้ได้รับมันแสดงความใจกว้างของเราเท่านั้นเองคิดเผื่อแผ่แต่ถามว่าเขาได้รับไหมเขาไม่ได้รับหรอกอย่างพวกเราทำบุญนะกรวดน้ำมาให้หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้รับด้วยหรอกแต่ถ้าหลวงพ่อรู้หลวงพ่อปลื้มใจว่าพวกเราทำความดีอะไรเงี้ยหลวงพ่อได้บุญบุญเนี่ยเกิดจากการอนุโมทนาอย่างพวกเรานะรู้เลยนะว่าเราสามารถสร้างบุญด้วยตัวเราเองได้เราเห็นคนอื่นเขาทำความดีเราปลื้มใจอย่างนี้เราได้บุญได้เต็มเลยไม่บางทีชอบพูดกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะทำเองได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์นะถ้าอนุโมทนาได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะบุญไม่ได้เป็นสินค้าที่ช่างตวงวัดได้นะอยู่ที่ใจเราล้วนๆเลยแต่ถามว่าเวลาเราทำความดีแล้วควรจะทำกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไหมให้สัตว์ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไหมควรทำทั้งที่รู้นะว่าสัตว์ส่วนใหญ่รับไม่ได้อย่างน้อยใจของเราไม่เห็นแก่ตัวบุญของเราเนี่ยเป็นบุญซ้ำซ้อนเราไปสร้างความดีเราก็ได้บุญส่วนหนึ่งแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญเป็นบุญซ้อนบุญบุญจากการอุทิศส่วนบุญไม่ได้ทำให้บุญซึ่งเราสร้างความดีนะลดหย่อนลงเลยเพราะมันเป็นบุญใหม่เป็นบุญที่เราสร้างความดีใหม่ก็คืออยากให้คนอื่นปรารถนาดีให้คนอื่นเขาได้รับส่วนบุญด้วยเพราะฉะนั้นบุญเก่าของเราไม่ได้พร่องลงเลยนะแล้วอันใหม่ที่เราคิดถึงคนอื่นอยากให้เขามีความสุขนะเป็นการคิดที่ดีเป็นมโนกรรมที่ดีเป็นบุญใหม่ของเราด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราสร้างความดีแล้วเราก็เผื่อแผ่บอกคนให้เขารู้ให้เขาปลื้มให้เขามีส่วนแห่งบุญเนี่ยถ้าเขาฉลาดนะเขาก็อนุโมทนาอนุโมทนาไม่ใช่อยู่ที่ปากบางคนก็ปากพล่อยๆเห็นอะไรดีก็ไปกดไลค์กดแชร์กดอนุโมทนาอนุโมทนาต้องพิมพ์ใช่ไหมอนุโมทนาอะไรเงี้ยในใจเฉยๆอันนี้ตอแหลหลอกลวงนะไม่ได้บุญจริงหรอกเพราะใจไม่ได้ปลื้มไปกับเขาด้วยงั้นจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนะจะได้กุศลหรือไม่ได้กุศลอยู่ที่ใจเราถ้ากิเลสเข้ามาแล้วก็ไม่มีหรอกบุญกุศลอะไรทั้งสิ้นถ้าทำแล้วลดละกิเลสได้อันนั้นดีได้กุศลถ้าทำแล้วก็ทำความดีแล้วมีความสุขนั่นแหละเรียกว่าได้บุญธรรมะวันนี้ไม่ยากนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาวัดนะไม่ใช่คนทำกรรมฐานหลวงพ่อก็ต้องเทศให้คนจำนวนมากได้ฟังบ้างส่วนกรรมฐานนะเทศอยู่บ่อยๆแล้วไปดู YouTube ก็ได้เยอะแยะไปหมดนี่วันนี้ก็สอนแค่เรื่องทำบุญทำทานอะไรนี่แหละแล้วบุญอีกอย่างหนึ่งนะที่ไม่เสียสตังค์นะรักษาศีลมีบุญรักษาศีลนะอย่างบางคนก็คิดนะทำทาน
ทานอย่างไหนได้บุญเยอะที่สุดเนี่ยธรรมทานได้บุญเยอะที่สุดธรรมทานเนี่ยหมายถึงให้ความรู้ถูกให้ความเข้าใจถูกกับคนอื่นบางคนก็คิดว่าพิมพ์หนังสือธรรมะแจกแล้วก็เป็นธรรมทานนะหนังสือธรรมะนั้นเป็นหนังสือที่เพี้ยนอย่างเงี้ยเผยแพร่สิ่งที่เพี้ยนออกไปนะไม่แน่นะว่าได้บุญอะมันเผยแพร่สิ่งอย่างนั้นไม่เรียกว่าธรรมทานหรอกมันพาคนหลงทางเช่นพิมพ์คำสอนของหลวงพ่อทวดเนี่ยหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเทศอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หลวงพ่อทวดนะมรณภาพไปตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางแล้วไม่ได้มีใครจดบันทึกว่าท่านเทศเรื่องอะไรอันนี้คิดเอาเองว่าท่านเทศอย่างนี้เราก็ปลื้มว่าเนี่ยหลวงปู่ทวดเทศสมเด็จโตเทศสมเด็จโตยังมีคนจดนะแต่ว่าไม่ได้เยอะอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้สมเด็จโตเทศอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนอื่นเทศแล้วมันก็ใส่ชื่อว่าสมเด็จโตเทศก็แค่นั้นเองสำนวนโวหารมันก็ไม่ใช่สมเด็จโตหรอกดูแล้วก็รู้ไม่ใช่หรอกเนี่ยถ้าเราไปเผยแพร่สิ่งที่ไม่ถูกนะเราพาคนอื่นให้ฉลาดน้อยลงไม่อยากพูดว่าโง่นะฟังแล้วไม่สุภาพพาคนอื่นให้ฉลาดน้อยลงตัวเราก็ฉลาดน้อยลงพาคนอื่นฉลาดน้อยลงอีกไม่ใช่ธรรมทานหรอกนะธรรมทานนั้นต้องให้ความรู้ถูกให้ความเข้าใจถูกกับคนอื่นถ้าให้ความรู้ผิดให้ความเข้าใจผิดนะถึงไปพิมพ์หนังสือแจกเยอะๆก็ไม่ใช่ธรรมทานมีคนรับไปแล้วได้ทุกข์ได้โทษอย่างเงี้ยนี่เมื่อ2-3 วันนี้มีคนส่งรูปมาให้หลวงพ่อดูว่าเนี่ยมีคนถ่ายรูปหลวงพ่อทวดได้แล้วฝรั่งมาถ่ายไว้เมื่อ300 ปีก่อน300 ปีก่อนยังไม่มีกล้องถ่ายรูปเลยกล้องถ่ายรูปเข้ามาเมืองไทยสมัยรัชกาลที่3หลวงพ่อทวดท่านอยู่สมัยพระเอกาทศรสพระไรโถอยู่แถวนู้นนะ500-600 ปีมันนะไม่ใช่300 ปีนะโอ้ยอนุโมทนากันใหญ่นะถ้าแชร์รูปนี้ออกไปแล้วจะได้บุญนะมันพากันหลงนะพากันงมงายอะไรเงี้ยไม่มีเหตุมีผลอะไรทั้งสิ้นชาวพุทธเราต้องดำรงชีวิตด้วยเหตุด้วยผลอย่าเชื่ออะไรงมงายงมงายเป็นกิเลสนะการใช้ปัญญาไตรตรองเป็นกุศลงั้นเราชาวพุทธจะทำอะไรมีปัญญาไตรตรองให้ดีบุญที่เราทำมันจะได้ยกระดับขึ้นเป็นกุศลคือช่วยลดละกิเลสได้วัดง่ายๆเลยเราทำแล้วใจเรากว้างขึ้นไหมหรือทำแล้วใจเราแคบลงถ้าทำแล้วใจเราแคบเนี่ยไม่ได้บุญเท่าไหร่หรอกทำแล้วใจกว้างก็ได้บุญเยอะอย่างคนใจกว้างคนหนึ่งที่มาที่นี่นะอย่างใจกว้างเห็นใครก็สงสารเขาอยากช่วยเขาอะไรเงี้ยนะใจกว้างวัดนี้ลำบากไม่มีเมนเอาไปสร้างเมนให้เขาอะไรเงี้ยถามว่าอยากขึ้นเมนคนแรกไหมไม่ได้อยากไม่มีความโลภใช่ไหมทำเพื่อสงเคราะห์โดยเมตตาล้วนๆอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยใจอย่างนี้นะเป็นใจที่กว้างใจที่กว้างเป็นใจที่ได้บุญใจที่แคบเป็นใจเห็นแก่ตัวเป็นบาปวัดใจเราเลยเวลาการจะทำทั้งหลายของเราเนี่ยทำไปด้วยความใจกว้างเผื่อแผ่หรือทำไปด้วยความเห็นแก่ตัววัดอย่างนี้เลยง่ายๆเป็นวิธีวัดใจแบบง่ายๆถ้าทำไปด้วยความเห็นแก่ตัวนะไม่ใช่บุญหรอกถ้าทำไปด้วยใจที่กว้างขวางอยากสร้างประโยชน์อยากให้ความสุขกับคนอื่นอยากให้ความรู้กับคนอื่นอะไรเงี้ยหรืออยากลดละกิเลสของเราอันนี้ดีที่สุดเลยนะคนส่วนใหญ่ชอบไปลดละกิเลสคนอื่นแต่สงวนกิเลสตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่นงั้นวัดใจตัวเองมาวัดทั้งทีก็รู้จักว่าวัดจริงๆวัดที่สำคัญที่สุดนะคือการวัดใจตนเองถ้าวัดใจตนเองได้นะ
บุญที่ทำมันก็เต็มสิ่งที่ทำก็เป็นกุศลเพราะมันฉลาดทำไปด้วยความฉลาดด้วยความไม่เห็นแก่ตัวลดละกิเลสสุดท้ายใจก็พ้นจากกิเลสบรรลุมรรคผลนิพพานไปสิ้นทุกข์ไปหรืออย่างหมอชอบพระธาตุเสียเงินเป็นล้านๆนะไปหาพระธาตุมาบางทีมีพระเก่าๆพระแพงๆเอาไปแลกกับพระธาตุมาได้พระธาตุมาเยอะๆจริงคิดต่อเราไหว้พระธาตุเรามีความสุขมีปีติมีความสุขมีปีติอยู่บ้านเดียวมันแคบไปเอามาถวายวัดหลวงพ่อก็รับมานะเดี๋ยวหลวงพ่อไม่เอาไว้หรอกนะหลวงพ่อสร้างเจดีย์เสร็จเมื่อไหร่ก็จะบรรจุไว้ในเจดีย์นั่นแหละมีคนให้พระธาตุให้อะไรมาอยู่เรื่อยๆนะก็เก็บไว้บางคนให้มานะก็บอกเนี่ยของแท้เลยหลวงพ่อมีพระบรมสารีริกธาตุของแท้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเยอะแยะเลยนะพระพุทธเจ้าต้ององค์ใหญ่ขนาดพระนอนวัดอินทร์นะมีพระธาตุเยอะขนาดนั้นนะเต็มไปหมดนะเต็มบ้านเต็มเมืองนะถามว่าเป็นพระธาตุไหมใจเราคิดถึงพระพุทธเจ้านะก็เป็นพระธาตุเป็นธาตุแห่งพุทธะได้ก้อนอิฐก้อนหินสักก้อนหนึ่งเราคิดว่าเป็นพระก็เป็นเป็นที่เคารพที่กราบไหว้อย่างพระพุทธรูปเงี้ยเอาดินมาดินไว้ขุดมาคนเหยียบคนย่ำมาตั้งกี่พันปีแล้วก็ไม่รู้ขุดมาปั้นเป็นพระก็สำเร็จเป็นพระกราบไหว้ก็ได้บุญส่วนพระธาตุจริงๆอย่างพระธาตุที่มีหลักฐานแน่นอนนะพระธาตุครูบาอาจารย์พระธาตุอะไรที่เห็นอันนี้ก็ไม่ควรที่จะอยู่บ้านหรอกพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้นะธาตุพระอรหันต์ควรแก่เจดีย์ควรแก่สถูปท่านไม่ได้บอกว่าควรอยู่ที่บ้านนี่พวกเราชอบสะสมกันของอย่างนี้ควรคู่แก่สถูปพระธาตุของพระพุทธเจ้าพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธาตุพระอรหันต์แล้วก็พระธาตุของพระเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิเนี่ยบารมีมากคนเหล่านี้ที่คู่ควรแก่สถูปอย่างพวกเราญาติเราตายเผาแล้วก็มาสร้างเจดีย์ไว้ตามวัดไม่มีใครเขาไหว้หรอกลูกหลานบางทีก็ลืมไม่มาไหว้เหมือนกันจริงๆเขาไม่ได้คู่ควรกับสถูปแต่เราเคารพเป็นส่วนตัวเราก็มาทำไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างน้อยก็แสดงความกตัญญูแต่อย่างธาตุพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์หรือพระจักรพรรดิอันนี้ควรแก่สถูปอย่างหมอได้พระธาตุครูบาอาจารย์มาก็คิดว่าอยากให้คนอื่นได้ไหว้ด้วยเขาจะได้ประโยชน์ได้ความสุขด้วยเนี่ยใจอย่างนี้มันเป็นกุศลนะมันเป็นบุญแล้วก็เป็นขยับขึ้นไปสู่กุศลไม่เห็นแก่ตัวถ้าทำแล้วเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ถึงกุศลนะยากไปไหมเทศวันนี้ใครว่ายาก ที่เทศมาทั้งหมดวันนี้ไม่ยากนะยากอยู่จุดเดียวเท่านั้นวัดใจคอยวัดใจตัวเองไว้วัดจริงๆก็ไม่ยากหรอกแต่ขี้เกียจวัดไม่อยากสนใจจิตใจตัวเองเท่าไหร่รักตัวเองที่สุดนะแต่ไม่สนใจจิตใจตัวเองหรอกต่อไปนี้พยายามวัดใจตัวเองบ่อยๆสังเกตไปสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูดสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของเราเนี่ยมันเป็นกุศลหรือมันเป็นอกุศลนะวัดอย่างนี้นะไม่ยากอะไรหรอก ต่อไปก็เตรียมทอดกฐินกันนะวันนี้ไม่มีการส่งกันบ้านนะเดี๋ยวทอดกฐิน
เสร็จแล้วหลายคนต้องรีบไปทอดกฐินวัดอื่นอีกต้องไปเดินสายถ้ารีบก็ขับรถดีๆนะเนี่ยนึกว่าทอดกฐินแล้วปลอดภัย100%ถ้าประมาทนั่นคืออกุศลให้ผลแล้วถ้าประมาทความประมาทเป็นอกุศลเชิญลำดับต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอให้ทุกท่านนะครับอาราธนาศีล5พร้อมกันนะครับมายังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงรักขณัฏฐายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมนังนิติตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาดฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานีสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุลำดับต่อไปนะครับ เราจะกล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับได้ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตสัปปริวารังกฐินนะจิวรทุสังสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสังโฆอิมังสัปปริวารังกฐินนะทุสังปฏิคันหาตุปฏิฆะเหตวาจาอิมินาทุเสนะกฐินังอัฏฐารตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวรกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์โปรดรับผ้ากฐินและของบริวารเหล่านี้เมื่อรับแล้วโปรดกรานกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวตราบสิ้นกาลนานเทอญเอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเพปมัชชิตวาปัจฉาโสนปมัชชติโสมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันติมายัสสะปาปังกตังกัมมังกุสเลนะปะยติโสมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันติมา
อาภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิดานิโคพันเตอิมังสปริวารังกัทินาตุสังคสะกัทินาธาราระหาการเยวะอุปนังอิริเซจักการเรเอวังอุปเนนาทุเสนากัทินาธาโรวสังอุทานังภิกขุนังภควตาอนุญญาโตเยนะอังคังขามานาสาสังคสะปัญจกปิสันติอนามันตจาโลอัสสามาดานาจาโลคณาโพชนังยาวตถาจีวรังโยจถาจีวรุปาโดโซเนสังภิสติจตุสุปีเหมันติเกสุมาเสสุจิวรกาโลมหันติกโตภวิสติอิดานิปนาสังโฆอากังคตินุโคคตินาธาลังอุดาหุนากังคติอากังขามะพันเตโสโคปนพันเตกทินัทธาโรภควตาปุคลัสสะอัฏฐารวเสเนวาอนุญญาโตนัญญตระปุคลัสสะอัฏฐาราอัตตังโหติกทินันติหิวุตตังภควตานัสสังโฆวาคโนวากทินังอัฏฐารติสังคัสสะจักขนัสสะจัสสามัคคียปุคลัสเสวาอัฏฐาราสังคัสสปิคณัสสปิตัสเสวาปุคลัสสปิอัตตังโหติกทินังอิดานิกสิมังกทินาดุสังดัสสามากทินังอัฏฐาริตุงโยชินจิวโรวาดุพลจิวโรวาโยวปนาอุสหิสติอัจเชวาจิวรากัมมังนิทธาเปตวาสับบาวิธานังอปริหาเปตวากทินังอัฏฐาริตุงสมัทโธภวิสติอีทาอัมเหสุอายัสมาปัญญาชโยสัพพมหัลลโกพหุสุโตธัมมทโรวินยทโรสัพพมจารีนังสันดัสสโกสมาทปโกสมุตเตชโกสัมปาหังสโกปหุนังอาจาริโยหุตตวาโอวาทโกอนุสาสโกสมัทโธจะตังวินยกรรมังอวิโกเปตวากทินังอัทธาริตุงมัญญามหาเมวังสัพโพยังสังโฆอิมังสัปริวารังกทินาดุสังอายสมโตปัญญาชยสาธาตุกาโมตัสมิงกทินังอัทธารันเตสัพโพยังสังโฆสัมมาเดวะอนุโมดิสติอายสมโตปัญญาชยเสวะอิมังสัปริวารังกทินาดุสังดาตุงรุชติวาโนวาสัพพสิมัสสะสังคัสสะยาดิอายสมัตโตปัญญาเชยสะอิมังสปาริวารังกทินาดุสังดาตุงสัพพสิมัสสะสังคัสสารุจติสาธุพันเตสังโฆอิมังกทินาดุสปาริวาระภูตังติจีวรังวัสสาวสิกติติกายะอาคาเหตวาอายสมัตโตปัญญาชยเสวะอิมินาอปโลกเนนาดาราตุกทินาดุสังปนะอปโลกเนนา
อิยมานัมปีนรูหติตัสมาตังอีดานิยติดุติเยนะกัมเมนะอกุเปนะทานาระเหนะอายสมัตโตปัญญาเชยสาเดมาติกัมมสันนิธานังกโรตุญาติโยมรับพรนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังภติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังกาเรทะทันติสัพพัญญาวะทันยูวิตามัจจาราอาเลนาทินนังอริเยสุอุชูภูเตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตัสสาวิปุลาโหติดักขินาเยตัทธาอนุโมดันติเวยาวัจจังกโรนติวานาเตนาดาขินาโอนาเตปิปุญญสาภาคิโนตัสมาทเทอปฏิวานจิตโตยะถาทินนังมหาภลังปุญญานิปาลโลกัสสมิงปฏิทาโหนติปานินันติอาคัตโตเวปัสสันนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคปุเทปัสสันนานังภาคินเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสันนานังวิราคูปัสสเมสุเขอาเคสังเคปัสสันนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจาวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอาคาสาธาตาเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโตเทวาภูโตมนุสโสวาอาคาปะโตปะโมทติติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยาเตชะสาทุกขโรคาพยาเวราโสกาสตุจุปัตตวาอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชายาสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังวุติจายาสาวาสัตวาสาจายุจาชีวาสิทธิภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังรักขันตุสาภเดวตาสาภาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังรักขันตุสาภเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังรักขันตุสาภเทวตาสาภาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตงานทอดกฐินนะของวัดสวนสันติธรรมก็เสร็จเท่านี้แหละนะมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะสำหรับวัดนี้เรียบง่ายเสร็จในเวลา10 โมงตามเป้า
นะเวลาที่เหลือเชิญกลับบ้านออกหมอจะถวายพระธาตุมาถวายรับไปก็ได้อนุโมทนานะเสร็จแล้วไม่มีอะไรยากนะต่อไปพระจะต้องไปกลานกฐินกัน